ท่องเที่ยวทะเลไทยเที่ยวหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เกาะพีพีนี้เป็นหมู่เกาะในอุทยานนพรัตนาราหรือที่เรียกว่าหมู่เกาะพีพีอยู่ห่างจากเมืองกระบี่ประมาณ42กิโลเมตรที่นี่มีหมู่เกาะใหญ่เด่นๆอยู่2เกาะก็คือเกาะพีพีดอนและเกาะพีพีเลคณะเราก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะพีพีเลเบื้องต้นนั่งเรือสปีดโบ๊ทประมาณสัก1 ชั่วโมงบางครั้งยังสื่นทะเลมันตื่นอยู่ร่ำไปทะเลหัวใจของเราเกาะพีพีถือว่าเป็นหมู่เกาะที่เป็นทะเลในฝันซึ่งมีน้ำสวยหาดทรายขาวหน้าผาสูงชันอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นด้วยป่าไม้ชายทะเลเช่นพวกป่ากงกลางป่าแสมหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวนใจรักป่ากงกลางป่าแสมซึ่งชาวบ้านเดิมเขาก็เรียกว่าเป็นต้นบีบีต่อมาก็เพี้ยนเป็นคำว่าพีพีซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อว่าหมู่เกาะพีพีปัจจุบันนี้นั่นเองในบริเวณเกาะพีพีเลจุดท่องเที่ยวที่เป็นจุดเด่นหรือไฮไลท์ก็คืออ่าวมายานี่เองเป็นอ่าวเล็กๆหาดทรายสวยงามมากขาวสะอาดนักท่องเที่ยวไม่ว่าในประเทศหรือชาวต่างประเทศก็มุ่งหน้ามาสู่บริเวณอ่าวมายานี่เองเรือสปีดโบ๊ทลำแล้วลำเล่ามุ่งหน้าเข้ามาสู่บริเวณอ่าวมายาซึ่งถือว่าเป็นอ่าวที่สวยงามเกาะพีพีเลเป็นพื้นที่เกาะเล็กๆเล็กกว่าเกาะพีพีดอนมากทีเดียวแต่ที่นี่วิวสวยน้ำใสภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนมีหน้าผาสูงชันตลอดทั้งมีถ้ำเก่าๆให้เราได้ชมเช่นถ้ำไวกิ้งอยู่ที่นี่ด้วยชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวนใจรักยังเร่รวนมิเคยจะหลับที่บริเวณเกาะมายาของพีพีเลนี้ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาชื่นชมกับความงามของธรรมชาติเช่นความสวยงามของหาดทรายความสวยงามของภูเขาหินปูนน้ำใสสีเขียวมรกตและบริเวณนี้ก็มีทางเดินป่าขึ้นชมต้นไม้ตามภูเขาอีกเช่นเดียวกันเนื่องจากในสมัยหนึ่งนั้นมีสึนามิเกิดขึ้นเขาก็ทำทางให้หนีภัยน้ำท่วมขึ้นสู่จุดสูงสุดของยอดเขาอยู่ที่นี่ก็มีทางเลี่ยงอีกเช่นเดียวกันสายมาจะพบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มไปหมดนะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเจ็บดวงใจเพราะเจอคนใจจืดรักแล้วลวงให้หลงลืมเราได้ลงเหมือนลืมยกทรงเสื้อในตัวเก่าอยากมีใหม่ก็เชิญลืมดื่มเอาดื่มให้มันเมาแต่ละคนเมื่อได้มาพบบรรยากาศที่สวยสดงดงามก็อดใจไว้ไม่อยู่เช่นออกแอคชั่นท่าทางต่างๆถ่ายรูปกับโขดหินหาดทรายสุดแท้แต่จะเลือกสุดแต่ใจจะไขว่คว้า อันนี้คือบรรยากาศความงามของทะเลไทยเรามีอยู่หลายๆแห่งหลายๆที่
ล้วนแล้วแต่สวยงามทั้งสิ้นนี่เป็นจุดหนึ่งของกระบี่ทะเลในฝันคือเกาะพีพีรูปงามหาความจริงสักหน่อยร้อยคนบ่มีโลเลนายนี้เห็นมาหลายทีร้อยเล่เททายไม่สอรี่ที่ลืมเราไม่มีเล่าสิเราตายผู้หญิงมีหลายฉันไม่อาจทนค่ำลงก็นอนกอดให้เล่าหลายคนมักจะกล่าวว่าถ้ามาเที่ยวทะเลกระบี่แล้วไม่มาที่เกาะพีพีก็เหมือนกับมาไม่ถึงกระบี่ว่าเช่นนั้นดูไปก็คงจะสมกับที่พูดคุยดังว่าเพราะเป็นทะเลที่สวยงามเหลือเกินไปเจอห้องแอร์ก็เลยไม่แลเหลียวมองแฟนเก่าอยากมีใหม่ก็เมื่อคณะนักท่องเที่ยวได้อิ่มเอมกับหาดทรายสีขาวความสวยงามของเกาะตลอดทั้งภูเขาหินปูนต่างๆเรือสปีดโบ๊ทก็จะพาเราล่องเรือชมรอบๆเกาะพีพีเลซึ่งจะมีถ้ำไวกิ้งมีหน้าผาสวยงามเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งรวมถึงสถานที่ดำน้ำก่อนที่จะออกจากเกาะเจ็บดวงใจเพราะเจอคนใจจืดรักแล้วลวงให้โลงที่เห็นอยู่นี้ก็คือก็เรียกว่าถ้ำไวกิ้งว่าฉะนั้นมีของข้างคาวอยู่ที่นี่เยอะรวมถึงรังนกนางแอ่นอยากมีใหม่ก็เชิญลืมดื่มเอาดื่มให้มันเมาช่างเขาขอเมาลูกเดียวค่ำลงก็นอนกอดน้ำเขียวมรกตสุดสวยงามหลังจากที่เราได้ชื่นชมบรรยากาศแล้วก็มาดำน้ำดูปลาสวยงามในทะเลที่นี่ก็มีจุดดำน้ำเช่นเดียวกันมีปลาการ์ตูนปลาตัวเล็กตัวน้อยให้เราได้ชื่นชมมากมายมาห้อมล้อมเรายังกับแมลงเม่าไม่มีบรรยากาศว่ากลัวมนุษย์เลยอันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่ผูกพันกับทะเลทุกคนต่างมีความสุขพร้อมที่จะลงน้ำเล่นน้ำนี่คือบรรยากาศทะเลไทยหมู่เกาะพีพีมีทั้งความสุขความสวยงามให้เราได้รับได้ประทับใจในการท่องเที่ยวที่นี่ไปทั้งหมู่ตัวเดียวมาไร้คู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอการำใจร้อนหลังจากที่เราได้ท่องเที่ยวในหมู่เกาะพีพีเลเสร็จก็มาแวะชมที่บริเวณพีพีดอนซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดมีความสวยงามบริเวณนี้จุดไฮไลท์ก็คือเขาเรียกว่าอ่าวต้นไทรมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาเยอะแยะให้บรรยากาศที่นี่มีความสดชื่นและน่ารื่นรมย์นี่คือเกาะพีพี